ได้นะครับ เอาไซส์ไหน เดี๋ยวผสมกันได้นะ เอาไซส์ M ค่ะ กุ้งหรือปูครับ เอาอันนี้ ทานไปก่อนครับผม ใส่กล่องยิ้มได้เลยแยกครับ แยกค่ะ เก็บซ่อนความรักให้ไม่ลายถ้าเธอไม่คิดอะไรก็จะเดินฉันได้เดินจะได้กินง่ายไหมเนี่ย 2 นาที 2 นาทียังคงเน่าหมดแล้วมั้งเนี่ย เบอร์ คราวหน้าก็เอาโกโปรมาด้วย 2 นาทีแป๊บเดียวเอง ครบแล้ว เ